ดีมากค่ะคะน้ามึงต้นมันไหมค่ะใหญ่อวบแห้งเป็นตะกอบเป็นตะหวานนะคะมื้อนี้ล่ะตำส้มตำทะเลนะคะตำทะเลร่วมค่ะพี่น้องค่ะมาจะมาแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อบาดแดงเขาก็สดน้ำก่อนละเนาะจ้ะเนาะนัวค่ะอวบใหญ่แห้งอร่อยมากกุ้งไหมค่ะใส่สำลีแซ่บแซ่บปูไข่ดองจ้ะกวดไข่มันตักน้ำนัวเข้าใส่นะคะเนาะสดมาที่นี่กระเทียมโทนน้ำปลาน้ำลายแตกดีจ้ะนี่เลยเห็นป่ะจ้ะนี่สดแบบที่นี่ปูมากสดแห้งเพจมิวสิกไปซื้อมาให้จ้ะเพิ่นไปตลาดสดตื่นแต่เช้าไปซื้อให้เมียแซลมอนต้องสดกับน้ำปลาแบบนี้ด้วยจ้ะเด้อคือว่าแซ่บน้องยู่ดื้อพี่น้อง
รอบก่อนเฮ็ดหน้าจอโน้ตบุ๊กพอแตกส่งศูนย์เปลี่ยนเงิน100 บาทรอบนี้อีกหน้าจอโทรศัพท์พอแตกคือบ่ได้ดังใจเจ้าของนุ่นโทรศัพท์ไหมจ๊ะพริกกระเทียมโทษไหมแซ่บจ้ะสดน้ำปลากระเทียมโทนกินได้คือเก่าจ้ะเริ่มเผ็ดละยิ้มใส่ของแท้นัวหอมพี่น้องยำบาดได้สดบาดได้น้ำลายแตกสวดๆดีแห้งจ้ะพี่น้องจ้าเอาจัดน้ำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะส้มตำทะเลมักทะเลแบบได้ก็เอาใส่เลยค่ะพี่น้องค่ะว่าถ้าตำถึงปากเจ้าของมันก็แซ่บนะจ๊ะเนาะพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า